สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ Deep the Dog จะมานำเสนอ 5 ข้อดีของคนเลี้ยงสัตว์ มีอะไรกันบ้างไปฟังกันค่ะ 1. คนเลี้ยงสัตว์มักมีสัญชาตญาณความเป็นคุณพ่อและคุณแม่เพราะพวกเขาเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงแสนรักไม่ต่างอะไรจากเลี้ยงลูกน้อยเลยล่ะค่ะ ยิ่งบางคนดูแลน้องสัตว์ตั้งแต่ยังไม่ลืมตา ขายังไม่ค่อยแข็งกว่าจะโตต้องป้อนข้าวป้อนน้ำพาไปหาคุณหมอเฝ้าทนุถนอมอย่างดีคนรักสัตว์จึงมีสัญชาตญาณความเป็นคุณพ่อคุณแม่จากการได้ดูแลน้องหมาน้องแมวน้องสัตว์อื่นๆเหมือนลูกนั่นเองค่ะ 2. มีความรับผิดชอบเพราะสัตว์เลี้ยงของเราหาข้าวกินเองไม่เก่งบรรดาทาสทั้งหลายจึงต้องหาข้าวหาน้ำขนมนมเนยพร้อมทั้งทำความสะอาดที่อยู่ของใช้ส่วนตัวของน้องๆอาบน้ำให้น้องๆพาไปเที่ยวเล่นซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการฝึกให้คนเลี้ยงสัตว์มีความรับผิดชอบสูงนั่นเอง 3. มีความเป็นผู้ให้ทั้งให้ความรักให้ความอบอุ่นให้ข้าวปลาอาหารให้คุณภาพชีวิตที่ดีมากๆเพราะแค่อยากให้สัตว์เลี้ยงของเรามีความสุขสุดๆนั่นเองค่ะหรือทาสบางคนยอมเสียลูกชิ้นลูกสุดท้ายในชามข้าวตัวเองให้แก่น้องๆเพราะทนสายตาอ้อนวอนไม่ไหวสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะที่สะท้อนให้เห็นว่าคุณมีจิตใจของความเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงรู้จักความรักที่บริสุทธิ์เราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าการรับเลี้ยงสัตว์นั้นคือการสร้างภาระให้แก่ตนเองแต่พวกเราเต็มใจที่จะมีภาระเพิ่มเพียงแค่อยากให้หนึ่งชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีนั่นเป็นเพราะว่าคุณมีความรักต่อเขาอย่างบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องได้อะไรตอบแทนก็เต็มใจที่จะรักมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วข้อที่ 5 นั่นคือคนเลี้ยงสัตว์มักมีจิตใจอ่อนโยนพร้อมที่จะมอบความอบอุ่นให้แก่สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆเราจะเห็นว่าทาสหลายๆคนมักพูดจาไพเราะกับสัตว์เลี้ยงเพราะหากพูดจารุนแรงก็กลัวน้องๆจะเสียใจสิ่งเหล่านี้ก็เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่าคุณมีความลึกซึ้งทางด้านอารมณ์และแคร์ความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆมีความเมตตากรุณาอบอุ่นและอ่อนโยนมากๆเลยทีเดียวและนี่ก็คือ 5 นิสัยของผู้เลี้ยงสัตว์ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝาก Deep the Dog ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ